ริงๆ Traffic เป็นหนึ่งใน bucket list ของบัมอยู่แล้วคือบัมจะแบบตั้งโกไว้ว่าโอเคถ้าเราเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงมีอะไรบ้างที่อยากทำเนี่ยค่ะแล้วก็ Traffic เป็นหนึ่งในนั้น explore ตัวเองแบบไร้ขีดจำกัดตอนที่เวิร์กช็อปมันคือเดือน 9คือบัมบินไปแล้วบัมต้องกลับมาคือต้องไปทำเรื่องขอ drop ไปก่อนปริญญาโทเป็นคาแรคเตอร์ตอนนี้ครั้งแรกที่มาแคสไม่ได้แคสเป็นพาฟันแคสเป็นไออุ่นปีนี้รู้สึกมันเป็นแบบฟ้าหลังฝนที่กำลังจะมีเรนโบว์เลยแต่ปีที่แล้วนี่คือแบบพายุหนักมากๆในทุกเรื่องของชีวิตเลยคืออาจจะไม่ได้รู้ว่าเป็นปีชงไหมแต่ว่าเป็นปีที่แบบทุกเรื่องของชีวิตคือหนักสวัสดีค่ะแบมสราลีค่ะมาอัปเดตเรื่องราวของแบมได้ที่3 plus Special Talk X แบมค่ะปีผ่านไปไวมากกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วเพราะว่าได้ผ่านแบบหลายๆแบบได้ผ่านทั้งงานแสดงงานถ่าย MV ขึ้นคอนเสิร์ตไปเป็นเกสคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็เข้าใจไซเคิลของวงการนี้ได้มากขึ้นแบบเยอะมากๆการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกในฐานะเกสแล้วมันเป็นคือด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกอะความตื่นเต้นมันเลยแบบมันน่าจะแม็กซ์สุดได้แค่นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆคือแฟนคลับเขาน่ารักอะเวลคัมเรามากๆก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคแบบไม่ได้ประมาทเท่าที่คิดเนี่ยค่ะด้วยความที่แบบทุกคนซัพพอร์ตทีแล้วทุกคนก็แบบน่ารักกับเราเนี่ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะเป็นไวรัลเลยนะเป็นไวรัลเลยก็อะไรนะสตรอเบอรี่มรกตยายน้องออมใช่เป็นอันนั้นจะเป็นเต้นและร้องแล้วก็เป็นพาร์ทในโชว์ที่เขาเรียกว่าเป็นมิวสิคอลเล็กๆคือน่ารักมากแล้วก็มีความเป็นลีน่าเหมียวมากคือแบบเพลงปกติมันจะเป็นคูณ1ใช่ไหมแต่เนี้ยต้องคูณ 1.5 เพื่อสปีดอัพเพื่อให้มันเป็นแบบสปีดของพวกเขาอะไรเงี้ยค่ะก็น่ารักดีก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งค่ะที่รู้สึกว่าแบบเป็นเมมโมรีที่ดีของปีที่แล้วค่ะใช่คือช่วงนี้แบบต้องสตริกมากขึ้นเพราะว่าช่วงก่อนอันนี้แบบพอถ่ายซีรีส์หนักๆแล้วมันเครียดพอเกิดความเครียดเราก็แบบอยากกินทุกอย่างเนี่ยแล้วน้ำหนักขึ้นตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาสตริกมากคือต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละ4 วันแล้วก็อาหารก็คือต้องทำเองอย่างน้อย1 หรือ 2 มื้อต่อวันเลยอะค่ะก็คือจะแบบเข้าซูเปอร์ซื้อพวกผักไข่โปรตีนมาต้มแล้วก็คือแค่ต้มอย่างเดียวแล้วก็กินทานเองที่บ้านโอ้โหเราสนุกช่วงนี้คืออินมากแบบทำครัวใหม่แล้วก็แบบต้มซื้อผักมาก็จะมีที่ทานทุกวันเลยก็จะมีแครอทต้มฟักทองต้มบรอกโคลีต้มผักโขมกับปวยเล้งสลับกันเลยอะค่ะแล้วก็จะมีแบบผักหลายๆแบบมีเห็ดมีไข่มีเต้าหู้แล้วก็เนื้อสัตว์1 อย่างอาจจะเป็นหมูหรือไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นหรือไม่ก็โปรตีนเชคถ้าเกิดไม่มีเวลาทำจริงๆเลยอะค่ะแต่มันอร่อยมากค่ะเดี๋ยวจะทำเป็นแคตตาล็อกให้ดูว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้างเลยค่ะyear plan ของแบบปีนี้เพิ่งทำเสร็จปีนี้ทำช้าเพราะว่าด้วยความที่แบบหลายอย่างมันเข้ามาแล้วก็เป็นปีที่เหมือนเป็นปีที่การตัดสินใจใหญ่และเป็นทางแยกซึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนโกระยะยาวของเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำแพลนเสร็จช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากคือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการ explore อยู่ในช่วงเวลาที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะ explore อาชีพนี้ลองดูวงการบันเทิงเป็นยังไงแล้วมันสามารถที่จะ adapt เอาไปปรับใช้ในชีวิตด้านอื่นยังไงได้บ้างเนี่ยค่ะก็ยังคงคล้ายเดิมคือที่ long term plan เราอยากทำ social enterprise อยากทำบริษัทที่แบบว่าแบบมันสามารถช่วยเหลือคนได้มันทำ profit ได้ด้วยแล้วมันก็ยังแบบดีต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงเป็นโกเดิมที่เป็นแกนหลักของชีวิตอะไรเงี้ยว่าแบบโอเคอันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยค่ะแต่ว่าระหว่างทางเราได้เรียนรู้ได้รู้จักตัวเองได้รู้จักการเข้าสังคมมากขึ้นได้ใช้ soft skill ที่เราได้จากวงการบันเทิงว่าแบบแบบเราจะเข้าหาคนยังไงเราอยากได้แบบนี้เราต้องคุยกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็เป็นเหมือนช่วงการฝึกฝนละกันชื่อเรียกว่าเป็นการฝึกฝนสกิลในการที่เราจะได้เอาไปใช้ในระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าเติบโตขึ้นเยอะแบบก้าวกระโดดเลยเพราะว่าพอเราเริ่มจากศูนย์น่ะมันกลายเป็นว่าทุกๆปีเราเติบโตขึ้นเยอะมากคนรู้จักเราเยอะขึ้นแล้วก็ผลงานการแสดงคือเราได้เรียนรู้หลายมุมมากขึ้นได้เป็นตัวละครที่มันกลมมากขึ้นต้องสร้างแบ็คกราวด์ที่มันแน่นขึ้นในทุกๆเรื่องที่เราเล่นเนี่ยค่ะอย่างเรื่องตอนนี้เป็นเข้าเรื่องที่4แล้วคือบางตั้งเป้าว่าแบบโอเคเราอยากรับผลงานแสดงสักปีละเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ทำได้เต็มที่เราไม่หนักเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะนี่เรื่องที่4ก็คือเข้าวงการบันเทิงมา4 ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีแรกที่เข้าใจมันแบบ
มากกว่าปีอื่นๆแบบเหมือนปลดล็อกว่าแบบโอเคนี่คือการแสดงมันเป็นแบบนี้ถ้าจะเข้าบทถึงบทนี้เราต้องทำยังไงให้มันไม่เอาตัวเองหมายถึงว่าสามารถแยกตัวละครกับตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะอย่าง3เรื่องแรกอะทำไม่ได้คือถ้าตัวละครรู้สึกรักเราก็จะรู้สึกรักตัวละครรู้สึกเสียใจเราก็เสียใจไปด้วยแล้วมันกลับมายากเนี่ยค่ะแต่พอเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเราคลิกแล้วเราแยกตัวเราออกได้พอคัดปุ๊บเราจบได้เนี่ยค่ะก็ว้าวอะก็ยังมีความเผลอคือไม่ใช่เผลอหรอกอาจจะเป็นความตั้งใจของทีมที่พอเราใหม่มากๆเรายังไม่เข้าใจการแสดงอะเขาก็อยากให้เราเป็นตัวละครนั้นไปเลยแบบเวิร์กช็อปสมมติเวิร์กช็อปอาทิตย์ละ2 วันหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยค่ะกลับบ้านไปอยากให้เราเป็นตัวละครตัวนั้นในทุกๆวันวันละ1 ชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนมันแยกยากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะหักหลังค่ะละครทางช่อง3ใกล้จะได้ดูมากๆแล้วก็ซีรีส์Fulfill รักเติมเต็มค่ะชื่อเรื่องคล้ายๆกันมุงพาฝันใช่ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมุ้งมิ้งในรักหักหลังด้วยนะคะคือเขาก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่บำชอบมากๆคือในเรื่องนี้ตัวละครทุกตัวจะมีความเป็นสีเทาไม่มีใครแบบขาวหรือดำหรืออะไรเงี้ยทุกตัวมีสีเทาเป็นสีเทาแต่ว่ามุ้งมิ้งเขาจะมีเทาที่เฉดต่างกับคนอื่นนิดนึงซึ่งมันก็รู้สึกว่าเป็น character design ที่เราคุยกันแล้วเราชอบมากๆก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรแล้วก็น่าจะได้อะไรจากเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเป็นแบบดราม่าหนักๆแต่สวยภาพสวยแล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆผมเชื่อว่าเป็นอีกมาสเตอร์พีซหนึ่งของพี่พายเลยคือเขาแบบเก่งมากๆแล้วก็ได้โชว์ของเยอะจริงๆก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะรักหักหลังค่ะก็จริงๆ Sapphic เป็นหนึ่งใน bucket list ของบัมอยู่แล้วคือบัมจะแบบตั้งโกไว้ว่าโอเคถ้าเราเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงมีอะไรบ้างที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ Sapphic เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการ explore ตัวเองแบบไร้ขีดจำกัดละครปกติชายหญิงเขาก็จะแบ่งอันนี้คือผู้ชายอันนี้คือผู้หญิงเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างมันถูกกั้นเหมือนแบบมีเหมือนเวลาเล่นโบว์ลิ่งมันมีขอบกั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเส้นใช่ใช่แต่ทีเนี้ยพอเป็น Sapphic รู้สึกว่าไอ้ขอบนั้นมันถูกเอาออกไปแล้วเราสามารถที่จะ explore สนามได้เต็มที่เลยได้ดีไซน์คาแรคเตอร์ได้อย่างเต็มที่มันก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วก็อยากจะฝึกอยากจะเรียนรู้อยากจะค้นหาตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งว่าonce ที่เราไม่ได้มีขีดจำกัดตรงเรื่องของเพศสภาพหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยมันสามารถไปได้ถึงตรงไหน feeling ของตัวละครเขาคิดยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำมากๆอยากทำแล้วก็ถ้าได้โอกาสเราก็แบบก็คืออยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีแบบโชคดีได้รับโอกาสนี้มาก็รู้สึกว่าโอเคมันคงเป็นไทมิ่งของเราแล้วที่แบบเราจะต้องมาเล่นคือจริงๆตอนแรกตัดสินใจว่าปีนี้จะพักแบบนึงแบบไปเรียนต่อแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยค่ะซึ่งตอนที่เปิดกล้องอะตอนที่เวิร์กช็อปมันคือเดือน9คือบัมบินไปแล้วบัมต้องกลับมาคือต้องไปทำเรื่องขอดรอปไปก่อนปริญญาโทแล้วกลับมาเพิ่งรู้นะเนี่ยไม่ได้บอกใครเลยมีคนเดียวที่รู้คนที่บอกให้บัมกลับมาคือด้วยความที่มันคือพอเคมีอ่ะบัมว่ามันอยู่ที่ว่าเราอยู่กับใครด้วยอ่ะคือคนพอถ้าเราอยู่กับคนที่เขาแบบมีความแบบว่าขี้อ้อนกว่ามีเป็นความที่ต้องการดูแลมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายินดีที่จะอบกอดเขายินดีที่จะแบบดูแลเขาผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้คิดบัมไม่ได้คิดอะว่าแบบเป็นฝั่งไหนอะไรก็แล้วแต่คืออยู่ที่ว่าเราอยู่กับใครแล้วเขาต้องการอะไรมากกว่าเนี่ยค่ะเป็นคาแรคเตอร์ตอนนี้ครั้งแรกที่มาแคสไม่ได้แคสเป็นพาฝันแคสเป็นนายบุญแล้วก็คือเขายืนตัวพาฝันแล้วเขาได้พาฝันแล้วคือพี่อุ้มเนี่ยค่ะแล้วก็พอมาแคสรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยู่กับเขาอะเรารู้สึกว่ามันอีกตัวละครนึงมันสบายกว่าทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองสวิตช์แล้วก็แบบมันใช่กว่าอย่างเงี้ยค่ะความยากมันรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากตรงที่ background story ทั้งหมดอะเราต้องสร้างขึ้นมาเองแล้วมันเป็นการคุยกันเหมือนเราคุยกันแบบต้องคุยกับพี่อุ้มว่าเฮ้ยเขาจะเจอกันยังไงเขาจีบกันยังไงเขาทำอะไรกันบ้างผ่านการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ถูกเล่าอยู่ในเรื่องมันเลยเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงเพราะบางทีอะความคิดของเรากับเขาอาจจะไม่ตรงกันมุมมองของเราก็อาจจะไม่ได้ตรงกันว่าแบบเธอบอกรักก่อนหรือว่าฉันบอกรักก่อนด้วยที่มันไม่ใช่คำพูดหมายถึงว่าเป็นการกระทำอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกันมากในไทม์ไลน์ทำให้บางซีนด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมันอาจจะแบบสื่อสารออกมาไม่รู้ว่าคนดูจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำการบ้านหนักนิดนึงค่ะความเหมือนก็รู้สึกว่า
มีหลายอย่างที่เหมือนกับพาฝันอย่างเช่นเรื่องความคือมันไม่เคยรู้ตัวเลยว่ามันเป็นคนแบบมีความเป็น perfectionist หรือแบบมีความเป๊ะซึ่งมันเพิ่งได้ยินจากคนอื่นๆที่เขามาพูดอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นเรารู้สึกว่าแบบเราเป็นคนที่ชิลมาก loose มากแบบชิลเลยอะสบายแบบอะไรก็ได้แต่ว่าพอแบบได้ยินจากคนอื่นๆว่ามันไม่ใช่นี่ว่าจากมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าพาฝันเป็นแบบนั้นเหมือนกันคือก็รู้สึกว่าตัวเองแบบอะไรก็ได้ชิลๆง่ายๆแต่จริงๆแล้วเขาก็มีความ preference ของเขาอะว่าแบบอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้ห้ามข้ามเส้นนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการในวันนี้ซึ่งแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะก็อันนั้นก็เป็นหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเราอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นความที่พาฝันเขาเป็นคนเก่งคือไออุ่นพาฝันเก่งทั้งคู่ทำงานเก่งทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ยพาฝันก็เป็นคนหนึ่งที่เรื่องงานก็ขอดันสุดแล้วก็เรื่องในบ้านก็ต้องดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นคนแบบนั้นแต่คือเขาก็จะมีมุมอ่อนแอที่ใครก็แตะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหมือนกันคือมีวิกพอยต์ใช่ซึ่งอยากจะเก็บมันไว้ลึกๆจะมีแค่คนใกล้ตัวที่รู้อะไรเงี้ยค่ะอย่างไออุ่นเขาจะรู้ว่ามันคือตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะคือพาฝันเนี่ยเขาจะมีความเป็นมันเรียกได้ว่าเขามีความเป็นแม่หมายถึงว่ามีความอยากจะแบบอยากได้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยากจะแต่งงานตอนอายุเท่านี้อยากมีลูกอายุเท่านี้แบบอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาแพลนเขาก็ชัดอะแต่แพลนเราอาจจะไป direction ที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะคือมุมมองเขาอยากจะมีบ้านที่สมบูรณ์แบบอย่างบำอาจจะไม่ได้รู้สึกว่านั่นเป็น priority ของเราไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเป็นอันดับแรกสิ่งที่เราต้องการคือเราจะอยากจะใช้ตัวเราในการเติมคนอื่นให้เต็มแบบทำให้คนอื่นสมบูรณ์ด้วยแบบโอเคอยากให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขามีเราอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะผ่านไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าแบบอยากจะเอาเขาเข้ามาในบ้านของเราแล้วทำให้มันเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างกันในมุมมองมันจะต่างกันตรงนี้ต่างกันตรงนี้ของ priority แรกของชีวิตว่าแบบเอาเป้าหมายชีวิตต่างกันเนี่ยค่ะมากรู้สึกว่าเรื่องนี้หนักที่สุดเลยค่ะเพราะว่าโอเคเวิร์กช็อประหว่างตัวละคร2ตัวบำกับพี่อุ้มก็ถือว่าประมาณหนึ่งแต่มันจะมีเวิร์กช็อปที่ของบำเองคนเดียวด้วยที่บำขอให้เขาแบบขอให้ทีมพี่อุ้มร่วมกับทีมแบบผู้ช่วยเขาทำเพิ่มให้เพื่อให้บำเข้าใจตัวละครให้ได้เยอะแล้วก็เข้าใจบทให้ได้เยอะขึ้นเนี่ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามีการไปเวิร์กช็อปอาชีพที่บำขอทำเองแบบอินทีเรียต้องทำยังไงสเตียโรไทป์ของอินทีเรียเป็นยังไงแบบเขาจะชอบจับวัสดุนะแล้วเขาจะสังเกตอะไรเล็กๆซึ่งบางทีมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยค่ะก็แบบไปฝึกเพิ่มเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใช้เวลาเยอะมากในการทำเวิร์กช็อปแล้วก็ตัวคาแรคเตอร์ก็เยอะมากๆแต่คือโชคดีที่มันรู้สึกว่าตัวละคร2ตัวนี้มีความใกล้บำกับพี่อุ้มคือด้วยความที่เราอาจจะแบบมีความเคอะเขินต่อกันในที่สาธารณะมันก็คือเหมือนกับตัวละคร2ตัวนี้ในช่วงที่เขาเริ่มรู้จักกันส่วนพาร์ทที่เป็นที่ทุกคนจะได้เห็นในซีรีส์รักเติมเต็มเนี่ยจะเป็นพาร์ทที่เหมือนเวลาคน2คนอยู่ด้วยกันในที่ private แล้วไม่มีใครเห็นอันนี้คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคยังโชคดีที่มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวนิดนึงเลยอะค่ะคือพอมันต้องเข้าใจขนาดที่ว่าสีพาฝันชอบสีอะไรชอบดอกไม้อะไรแล้วชอบอากาศแบบไหนเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบอากาศแบบนี้เขาต้องอารมณ์ดีแบบนี้เขาต้องอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยมันลึกมากแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะตอนเห็นไพลอตตกใจเพราะว่าบางซีนที่เป็นคอมเมดี้มันดันเป็นดราม่าตัดออกมาดันดูเป็นดราม่าหรือบางซีนที่เป็นดราม่าเขาตัดออกมาดูเป็นคอมเมดี้เฉยเลยแบบเราร้องไห้อยู่แต่แบบทุกคนบอกว่าดูตลกเหมือนน้ำตากรรมเทพอะไรเงี้ยก็ unexpected นิดนึงค่ะ unexpected ส่วนทีเซอร์ได้เห็นพร้อมทุกคนก็เซอร์ไพรส์รู้สึกว่าเขานำเสนอบางมุมอาจจะไม่ได้เหมือนในหัวที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่าฟีดแบ็กค่อนข้างโอเคเลยแบบคนรอก็ดีใจมากๆค่ะเมาได้ใช่ไหมคะได้เลย ทุกครั้งที่มีนักแสดงคนอื่นเข้ามาในซีนแบบไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเพื่อนเขาจะเป็นวันที่เราแบบดีใจกันมากๆมองหน้ากันแล้วแบบวันนี้คือวันที่เรามีความสุขเพราะเราจะได้มีสีอื่นในแบบในกองบ้างอะเพราะว่าแบบเราเจอกันเยอะมากทั้งเวิร์กช็อปก็เยอะแล้วตอนถ่ายมันมีเราแค่2คนอะแล้วแบบด้วยเวลาที่เราถูกบีบอัดด้วยเวลาค่ะทีมงานทุกคนเขาก็ไม่กล้าเล่นกับเราหรอกเพราะว่าพอเล่นเดี๋ยวร้องไห้ไม่ได้เดี๋ยวขำไม่ได้เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเลยเป็นการเข้าซีนที่เราเครียดและรู้สึกว่าเป็นงานหนักมากๆทุกวันจริงๆเลยอะค่ะก็จะมีความสุข
พิเศษในวันที่มีคนอื่นเข้ามาเนี่ย มีนักแสดง เป็นนักแสดงท่านอื่น สีนั้นมา ใช่ สีเหลืองเขียวแดงใดๆมาเติม ใช่ มาเติม วันไหนแบบไปบ้านแม่หรือว่าวันที่แม่มาเยี่ยมบ้านเลยคือจะเป็นวันที่แบบมีความสุขมากแบบอยากให้มีแบบนี้ทุกๆวันเลยอะค่ะใช่เขาสปอร์ตในทุกๆทางจริงๆคือต้องขอบคุณบีโบขอบคุณตอนนี้มีบลอสซอมนะคะเป็นบ้านคู่กันกับพี่อุ้มก็ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าทุกคนอะซัพพอร์ตแบมอะกับพี่อุ้มโดยเฉพาะแบมรู้สึกว่าเขาซัพพอร์ตเราทุกทางไม่ว่าเราจะไปทางไหนโดยที่บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะซ้ายหรือขวาด้วยซ้ำแต่เขาก็แบบพร้อมที่จะก้าวลงเรือกับเราแล้วอะถ้าแบมแบบเลือกทางนี้เขาก็จะไปกับเราเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอาชีพเนี้ยมันโชคดีจังเลยที่คอยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ที่จะซัพพอร์ตเราในทุกทางที่เราเดินจริงๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยแบบเขาก็พร้อมซัพพอร์ตแบบมันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากสถานที่อื่นหรืออาชีพอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำงานอะไรอ่ะหรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงแต่คือทุกๆครั้งที่เราบอกว่ามาเจอกันนะคะเขาก็พร้อมที่จะมาก็ยังเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจแล้วทำให้หลงรักอาชีพนี้เลยค่ะเมื่อวานล่าสุดไปปล่อยปูเพราะว่าก็อยากไปหมายถึงว่าเขาก็ชอบเราก็ชอบเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่สงบแล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่รู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนกันไป แผนต่อไปจะไปไหน เดี๋ยววิ่งไปเชียงใหม่ค่ะ ก็ไปไหว้พระเหมือนเดิมไหว้พระแล้วก็กินทริปทำบุญใช่ค่ะผมก็จะมีลิสต์ไว้แล้วแบบจองร้านอาหารเที่ยงเย็นเรียบร้อยมื้อทริปกินด้วยค่ะปีนี้รู้สึกเหมือนเป็นแบบฟ้าหลังฝนที่กำลังจะมีเรนโบว์เลยแต่ปีที่แล้วนี่คือแบบพายุหนักมากๆในทุกเรื่องของชีวิตเลยคืออาจจะไม่ได้รู้ว่าเป็นปีชงไหมแต่ว่าเป็นปีที่แบบทุกเรื่องของชีวิตคือหนักหมดนะคะเรื่องแบบความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเรียนที่ต้องตัดสินใจเหมือนทุกอย่างบีบให้เราแบบต้องตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบบางทีตัดสินใจแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่คิดโปรเจกต์ที่กำลังจะทำที่แบบกำลังจะลอนช์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเฮ้ยมันก็มีบางอย่างทำให้มันไม่สามารถไปต่อได้บางครั้งเราก็รู้เหตุผลบางครั้งเราก็ไม่รู้โดยซ้ำอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไรอ่ะคือมันเหมือนแบบเราแบกจนชินคือเรารู้สึกว่าเราทำให้ได้เราชอบให้อยู่แล้วคือที่บ้านมันจะสอนให้แบบโอเคทุกคนแข่งกันให้เราก็ให้ในสิ่งที่เราให้ได้น้องเขาก็จะซัพพอร์ตในสิ่งที่เขาซัพพอร์ตได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันเวลาที่เราอยู่กับคนที่เขาชอบให้มันก็จะให้ด้วยกันมันโอเคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากแต่อาจจะมันว่ามันปีที่แล้วมันเป็นเรื่องงานมากกว่าเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนที่โอเคสรุปจะไปเรียนไหมเพราะว่าสอบได้แล้วเป็นมหาลัยที่อยากได้มากๆแล้วปีที่แล้วก็โพสต์โพนเขาไปแล้วรอบนึงเพราะว่ามีโปรเจกต์อะไรอะค่ะแล้วก็แบบพอเป็นปีนี้แบบโอเคงานซีรีส์ก็ติดต่อเข้ามาหลายเรื่องคือก่อนที่ตกลงว่าจะเป็นเรื่องนี้ก็อีกหลายเรื่องเลยค่ะที่แบบว่าโอเคเขาติดต่อเข้ามาในเวลาพร้อมๆกันแล้วเราต้องตัดสินใจหรืออำนาจตัดสินใจอาจจะไม่ได้อยู่ที่เราด้วยซ้ำอยู่ที่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแล้วเขาจะตัดสินใจได้หรือยังเราจะได้รู้ว่าเราจะ move ไหนเราจะไปทางไหนซ้ายหรือขวาต้องยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบมันเป็นเรื่องของการรอแบบอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบพอเราเป็นคนรอโดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าแบบกำลังมีคนรออยู่มันก็แบบโหมันยากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบการที่เราโฮทุกอย่างเพื่อรอใครสักคนน่ะสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้เราก็ต้องไปพุชอย่างอื่นออกไปซึ่งมันก็มีผลเหมือนกันเพราะบางคนอื่นเขาอาจจะต้องการคำตอบอยู่ว่าแบบสรุปแล้วอยู่เอายังไงเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบเป็นปีที่ยาวนานแล้วก็หนักมากๆสำหรับลำเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คุยกับตัวเองเยอะแต่เลือกที่จะหายไปเลยจากทุกอย่างคือแบบไปปฏิบัติธรรมตอนนั้นไปปฏิบัติธรรม3 วันช่วงต้นปีแล้วก็แบบไปอยู่แบบต่างประเทศแบบไม่แบบที่ไม่มีใครรู้ว่าไปอ่ะเพราะว่ายังลงรูปอยู่ที่นี่อยู่เนี่ยเข้าไปแบบประมาณ2 อาทิตย์มั้งค่ะแบบไม่มีใครรู้เลยคือลองดูว่าถ้าเราหายไปอ่ะมันจะเป็นยังไงจะมีใครรู้สึกไหมไม่มีใครแทบจะไม่มีใครรู้เลยแบบมีคนน้อยมากๆที่รอแบบเรากลับมาหรือยังเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแบบ
จริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับใครขนาดนั้นอะไรเงี้ยการที่เราหายไปอะโลกมันหมุนต่อได้มันเดินต่อได้เราก็รู้สึกว่าโอเคทั้งนั้นเราอาจจะสามารถที่จะทำบางอย่างที่เราอยากทำได้โดยที่ก็ไม่ได้มีใครแบบกระทบขนาดนั้นนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคตั้งสติแล้วก็กลับมาเลยอะค่ะทุกอย่างที่ผ่านมาในปีที่แล้วอะมันทำดีแล้วแบบเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแหละแล้วก็ไม่ว่าจะผ่านอะไรจากเนี้ยว่ามันไม่มีอะไรมันไม่น่าจะยากไปเกินกว่าที่บำทำผ่านมาได้แล้วก็รู้สึกว่าเก่งแล้วแบบเก่งแล้วมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่เราเป็นแบบผู้หญิงคนนึงนะคะโอเคผู้หญิงคนนึงที่เจอเรื่องราวหนักมากขนาดนี้แบบทั้งแล้วก็ก็เห็นว่าพี่อุ้มแบบผ่านอะไรมาบ้างในปีที่แล้วมันก็หนักมากๆเรียกว่าหนักที่สุดในชีวิตของเขาเหมือนกันหลังจากนี้ไม่ว่าจะผ่านอะไรมันก็คงไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราแล้วแหละแบบขอบคุณตัวเองขอบคุณพี่อุ้มที่แบบเดินผ่านปีที่แล้วที่ยากที่สุดมาด้วยกันค่ะ